งขอพาด้วยเพราะว่าน้ำมันแรงมากนะคะทุกคน
พี่ว่ากล้องใช้ได้เปล่าแต่ว่าทดลองก่อนนะว่ากล้องใช้ได้หรือเปล่าโทรศัพท์ตอนนี้กำลังค้างแล้วถ้าเกิดเขาอยากให้เราเปียกก็ตามใจเช็คก่อนหรือว่ามือเราเปียกใช่แล้วเจ็บให้ดูไม่สนเล่าเฮ้ยไม่อยากโดนนะโดนตัวนะแล้วกล้องใช้ได้เหมือนเดิมลงต่อครับผมแต่ยังมาเซลฟี่พ่อจังจะนั่งลงหน่อยแล้วกันนะน้ำใสเนี่ยน้ำใสนี่น้ำสกปรกมากจ๋านั่งลงก่อนนี่แบบนี้แหละลูกศพเปียกไอ้วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า